3 สิ่งที่สำคัญต่อสุขภาพจิตของเราถ้าคุณเป็นคนที่เครียดวิตกกังวลหรือว่าซึมเศร้าแล้วรู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ยมันทำให้คุณทำงานได้ไม่ดีฟังคลิปนี้ให้จบนะครับมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าข้อที่1เนี่ยคือแสงแดดนี่สำคัญมากๆต่อการผลิตวิตามินดีนอกจากนั้นนะครับมันจะสำคัญต่อเรื่องของการทำให้ร่างกายของเรามันเป็นรูทีนมากขึ้นที่เรียกว่า circadian rhythm หรือว่านาฬิกาของชีวิตทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายและส่งผลต่อจิตใจของเราด้วยนะเพราะว่าวิตามินดีนะครับมันช่วยในเรื่องของทั้งภูมิคุ้มกันและก็ความสุขภาพต่างๆของร่างกายรวมไปถึงสุขภาพจิตของเราด้วยถ้าเราไม่เจอแสงแดดเลยนะครับมีงานวิจัยที่พบว่ามีประเทศหลายประเทศที่คนขาดวิตามินดีหรือว่ามีหน้าหนาวที่ยาวใช่ไหมทำให้คนในกลุ่มประเทศนั้นเนี่ยมักจะมีสุขภาพจิตที่ค่อนข้างแย่ดังนั้นการได้ตื่นมาเจอแสงแดดตอนเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะครับช่วงที่แดดมันไม่จ้าเหมือนตอนนี้ก็น่าจะดีต่อสุขภาพจิตของเราและเป็นสิ่งที่ผมพบแล้วว่าเฮ้ยมันดีมากๆนะครับอย่างน้อยตื่นให้เช้าขึ้นมาเจอแสงแดดให้มากขึ้นช่วยได้ครับข้อที่2เนี่ยคือเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่แค่ว่าเราจะต้องแบบโอเคเล่นเวทนะครับหรือว่าเข้ายิมต่างๆใช่ไหมแต่การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมันคือการที่ทำให้เราได้ใช้ร่างกายหลากหลายกว่าเดิมปกติถ้าคุณเป็นคนที่นั่งทำงานทั้งวันเนี่ยคุณอาจจะติดอยู่แค่ท่านี้นะครับการเคลื่อนไหวตื่นมาตอนเช้าขยับตัวตามที่คุณสามารถทำได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมจะเล่นให้ดูเลยเซตหนึ่งผมจะเป็นคนที่เล่นยางยืดนะครับตอนเช้าเพราะว่ายางยืดเนี่ยมันค่อนข้างเป็นกิจกรรมที่พกไปไหนก็ได้ก็ดึงยางง่ายๆนะครับถ้าดึงยางเนี่ยโรเตเตอร์คัฟคอมัสเซิลแต่ถือว่าจะเป็นท่าที่แบบง่ายๆเลยแบบวิดพื้นนะครับออกกำลังกายเบสิกมากๆเลยหรือว่าดูนะไม่มีดึงข้อก็จับแล้วก็ดึงชึบลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายคือผมไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องเข้มข้นมากถึงขั้นว่าแบบนับว่าเป็นการออกกำลังกายได้แต่มันควรต้องมีความหลากหลายมากพอในเชิงของการใช้ร่างกายที่ขยับข้อต่อหลากหลายส่วนทีนี้อีกวิธีเคลื่อนไหวหนึ่งที่ควรต้องมีนะในชีวิตของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยก็คือการขยับขับเคลื่อนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งหรือปั่นจักรยานอะไรก็ตามคือมันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของร่างกายมนุษย์ที่ควรจะมีร่างกายคนเรามันไม่ได้เกิดมานั่งนะครับมันเกิดมาเพื่อให้สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ไปเก็บผลไม้หรือว่าล่าสัตว์หรือว่าทำอะไรต่างๆได้ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยเรามีชีวิตที่สบายขึ้นอันนี้ก็จริงนะครับแล้วก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าสิ่งที่มันหายไปจากชีวิตมนุษย์เราในปัจจุบันคือเราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คืออาจจะมีการเดินนะครับหรือว่ามีการทำกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ใช่แค่เคลื่อนอยู่กับที่แต่เป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็มีการขยับตัวให้มากขึ้นการใช้ร่างกายอีกแบบหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือการยืดกล้ามเนื้อนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้แบบเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนาะแต่มันก็เป็นการใช้ร่างกายอีกแบบที่สำคัญเพราะว่าการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยมันช่วยให้ระบบประสาทของเรามันผ่อนคลายได้ทีนี้การยืดกล้ามเนื้อก็มีหลายแบบแต่ผมทำให้ดูแบบง่ายๆนะครับมันคือการยืดกล้ามเนื้อค้างไว้สมมติเรามีเสามีประตูบ้านใช่ไหมนะครับเราก็เกาะแล้วเราก็ดึงแค่นี้ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อละเราก็ฝึกใช้กล้ามเนื้อกึดข้อมือด้วยนะครับการยืดกล้ามเนื้อค้างไว้แบบเนี้ยทิศของมันคือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ได้เขาเรียกว่าผลลัพธ์ในการผ่อนคลายร่างกายและผ่อนคลายเรื่องของช่วยเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยอาจจะลองยืดกล้ามเนื้อพร้อมกับหายใจอันนี้จะสอนพร้อมกันเลยก็คือว่าเราควรหายใจออกให้ยาวนะครับปกติแล้วเราเคยสังเกตไหมว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่เราเครียดเนี่ยเราจะหายใจทีๆสั้นๆหรือแบบเนี้ยนะครับหรือหายใจไม่เต็มปอดรู้สึกว่าการหายใจมันทำให้แบบมันจุกอยู่ตรงเนี้ยนะครับการฝึกหายใจออกให้ยาวๆเนี่ยมันช่วยได้นะดังนั้นการหายใจออกยาวๆก็คือนับไปเลยประมาณ10 15 20วิเซตแรกอาจจะสั้นๆแค่นี้วุ้นนะเซตแรกหายใจเข้าแล้วก็หายใจออก5 ถึง 10 วิแล้วจากนั้นนะครับเราค่อยๆเพิ่มให้มันยาวขึ้นการหายใจออกยาวๆเนี่ยมันช่วยให้ระบบประสาทของเราเนี่ยมันมีการผ่อนคลายนะครับซึ่งมันเป็นเทคนิคหนึ่งที่เราจะพบได้ทั้งในแบบโยคะในการนั่งสมาธิว่าในเทคนิคต่างๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับการผ่อนคลายทั้งหลายลองไปสังเกตดูคนที่เขาผ่อนคลายเนี่ยเขาจะไม่มีใครหายใจออกนี่นะครับก็จะเป็นการหายใจแบบผ่อนคลายด้วยการหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกยาวๆนะครับซึ่งจะสามารถทำในท่าไหนก็ได้เราจะนั่งทำยืนทำเดินทำก็ได้นะครับจะเรียกว่า abdominal breathing ก็คือสามารถที่จะยืนทำให้ดูหายใจเข้าลึกๆหายใจออกนะครับท้องแฟบแบบเนี้ยนะฮะโดยที่ไม่พยายามไม่ให้หัวไหล่ของเรามันยกขึ้นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะผ่อนคลายร่างกายได้ไอ้3ข้อเนี้ยมันมีงานวิจัยมีกลไกแล้วก็มี how to ที่มันลึกกว่านี้เยอะนะฮะคือคลิปนึงอาจจะแบบ10 ถึง 15 นาทีไม่รู้ว่าชอบการนำเสนอแบบบล็อกแบบเนี้ยหรืออยากให้ทำเป็นวิดีโอเอเซ่มีภาพมีเสียงขึ้นภาคเสียงดีๆก็คอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาไปทำแล้วแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ